หลายคนน่าจะรู้จักแบรนด์ที่ชื่อว่า About Vintage กันมาบ้างแล้วนะครับเพราะว่านี่คือหนึ่งในแบรนด์ที่มีการนำเอานาฬิกาที่เป็นสไตล์วินเทจเนี่ยเอากลับมาตีความใหม่แล้วก็ออกมาเป็นนาฬิกาที่มีความดูโมเดิร์นมากขึ้นแต่ก็ยังได้กลิ่นอายความวินเทจเนี่ยผสมผสานกันอยู่นะครับเรียกว่าเป็นการผสานกันได้อย่างลงตัวมากๆซึ่งรุ่นนี้เนี่ยคือรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทางแบรนด์เพิ่งเปิดตัวมานะครับก็คือชื่อรุ่นว่า1968นั่นเองโดยตัวเลข1968เนี่ยเขาจะเป็นการทริบิวต์ถึงปีที่เป็นปลายละของยุคทองของนาฬิกาเมคานิคอลนะครับก่อนที่จะเกิดควอตไครซิสในปีต่อๆมานะแล้วก็อย่างที่เราทราบกันนะครับแบรนด์นาฬิกาที่เป็นเมคานิคอลที่ขายแพงๆอ่ะก็ล้มหายตายจากกันไปเยอะแยะเลยนะครับเพราะว่าสู้ราคาของนาฬิกาควอตที่เข้ามาตีตลาดไม่ไหวชื่อปีของรุ่นนี้เนี่ยก็จะมาจากสตอรี่เหล่านี้นี่เองนะครับดังนั้นแน่นอนว่าเรือนนี้เนี่ยก็เลยจะใช้ตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบแมนนวลไวดิ้งหรือว่าเป็นแบบเมคานิคอลธรรมดายังไม่ได้เป็นออโตเมติกนะซึ่งตัวหน้าตาของนาฬิกาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการดีไซน์ที่มันมาในสไตล์ของ About Vintage จริงๆนะครับคือผมชอบแบรนด์นี้อย่างหนึ่งตรงที่เขาจะแบบมีความคลีนมีความโมเดิร์นน่ะทั้งที่ชื่อเขาอ่ะมันวินเทจนะแต่ว่าพอมองจากหน้าตาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราแบบตัดบางส่วนออกที่มันดูย้อนยุคนะครับอย่างเช่นพวกเข็มที่มันเป็นทรงแบบอ้วนๆแหลมๆแบบเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนเข็มไปแบบยาวๆเรียบๆนะครับเป็นเข็มแนวหัวลูกศรอะไรแบบเนี้ยมันก็จะดูโมเดิร์นดูคลีนดูเป็นนาฬิกาสมัยใหม่มินิมอลได้เลยนะครับเรียกว่าเป็นสไตล์วินเทจมินิมอลแล้วกันนะซึ่งถือว่าเป็นสไตล์ที่แบบไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่บนนาฬิกานะอันนี้ทำมาได้ดีเลยแล้วก็ดีเทลรายละเอียดหน้าปัดเนี่ยต้องบอกว่าในรายละเอียดเล็กๆเนี่ยทำมาได้ดีมากๆนะครับคือถ้าเกิดมองผ่านเราก็จะเห็นแหละว่ามันก็มีมาร์กเกอร์ทั่วๆไปใช่ไหมครับมีตัวเลขวางไว้ตามปกติแต่ว่าพวกมาร์กเกอร์ต่างๆนานานะมันก็จะแบบมีการทำดีเทลย่อยๆลงไปเช่นการสโลปลงไปแล้วก็แบบเหมือนมีขั้นบันไดเอียงลงไปด้านนอกของตัวมาร์กเกอร์ที่มันเป็นแบบ1นาฬิกา3นาฬิกาอะไรแบบนี้ก็ทำมาเก๋มากนะดูไม่ได้เรียบเกินอ่ะแล้วก็ด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีสเกลหลักนาทีหรือว่าวินาทีก็ได้นะครับเนี่ย1 2 3 4 6 7 8เนี่ยวิ่งไปจนครบเลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าผมไม่ค่อยได้เจอนาฬิกาที่สามารถใส่สเกลเล็กๆแบบเนี้ยเข้ามาแล้วแบบมันดูคลีนได้อยู่นะคือปกติจะเจอแต่แบบก็จะลกไปเลยแต่อันเนี้ยเวลามองโดยภาพรวมมองไกลๆมันยังดูแบบสะอาดสะอ้านหน้าปัดมันดูเรียบร้อยดูแบบคลาสสิกได้อยู่อ่ะซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบที่โอเคมากนะครับแต่จุดที่ผมอาจจะยังติดอยู่นิดหน่อยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของตัวที่เป็นโลโก้นี่แหละคือโลโก้ About Vintage เดิมอ่ะมันคือโลโก้ด้านบนนะครับเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่แบบเป็นการไขว้ไปไขว้มานิดนึงแต่ว่าเรือนนี้เนี่ยจะมีคำว่า68เนี่ยที่เป็นตัวอักษรที่มันดูแบบมีความตวัดหัวเป็นตัวเขียนที่มันดูแบบอลังเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันดูขัดแย้งไปนิดนึงละเพราะว่าภาพรวมเนี่ยมันดูคลีนดูแบบใช้พื้นที่น้อยอ่ะแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นฟอนต์ที่มันใช้พื้นที่เยอะไปหน่อยนะครับก็รู้สึกเล็กน้อยนะอันนี้แล้วแต่คนบางคนอาจจะมีคิดก็ได้นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีระบุไว้ว่าเป็นโคเปนเฮเกนเดนมาร์กนะครับก็เป็นที่มาของนาฬิกาเรือนนี้นั่นเองนะเพราะว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากฝั่งเดนมาร์กนั่นเองนะส่วนตัวกระจกเนี่ยเป็นซัฟไฟร์คริสตัลนะครับแล้วก็มีการยกนูนขึ้นมาแบบนี้นะก็ทรงสวยเลยแล้วก็การตัดแสงถือว่าโอเคนะครับหลายๆมุมก็ดูเคลียร์ดีหน้าปัดขาวมันดูได้เปรียบอยู่ละส่วนตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง manual welding จากซิเกิลนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องฝั่งจีนนะซึ่งจริงๆปกติแล้วเนี่ยมันก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะมันก็เป็น manual welding ขึ้นลานได้ง่ายแต่ว่าเรือนนี้ปัญหาอย่างหนึ่งเลยคือเม็ดมะยมเนี่ยผมว่ามันเล็กเกินไปสำหรับการที่จะเป็นนาฬิกาไขลานนะเพราะว่าเวลาเรานิ้วจิกเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะเหมือนติดไอตัวขอบเบเซลด้านนอกเนี่ยเงาเนี่ยนะครับคือนิ้วเราจะโดนเบียดนิดนึงแล้วก็ด้านล่างอ่ะพวกกริปพวกที่แบบเป็นหยักๆของเม็ดมะยมเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะคือทรงเม็ดมะยมเขาพยายามทำให้แบบมันอ้วนๆกลมๆสวยๆอ่ะแต่ว่าในการหยิบจับจริงๆอ่ะมันต้องใช้แรงบีบแบบเยอะอ่ะอย่างเงี้ยเกิดรอยบนนิ้วผมแบบประมาณหนึ่งเลยนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นการใช้งานแมนนวลที่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคือแต่ละวันที่ผมจะต้องเอาเรือนี้ออกบ้านเนี่ยผมก็แบบแค่คิดว่าจะต้องมาขึ้นลานแล้วแบบเจ็บนิ้วแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยโอเคละนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่เมนชั่นกันไว้ก่อนสำหรับคนที่อยากจะซื้อเรือนนี้มาใช้นะครับอาจจะมีปัญหาตรงเม็ดมะยมเนี่ยขึ้นลานฝืดๆอยู่บ้างเล็กน้อยประมาณนั้นนะส่วนหน้าปัดด้านล่างก็จะเป็นเข็มวินะครับวิ่งเนียนๆแบบนี้เลยก็ดูสวยดีนะครับส่วนตัวเคสก็มาในสไตล์ที่ดูคลาสสิกดูแบบไทม์เลสนะผมว่าเคสเนี่ยมาทรงเพรียวบางมากนะครับแล้วก็ขอบเนี่ยมีการขัดเงาบางส่วนเล่นเป็นริ้วนำสายตาก็ดูสวยดีนะครับดูเรียบง่ายไม่ได้มีอะไรเมนชั่นเยอะมากส่วนฝาหลังเนี่ยก็ปิดทึบมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกแบบอาคารบ้านช่องเงี้ยที่มันดูคลาสสิกหน่อยนะครับเป็นโครงสร้างสมัยเก่าก็วางให้ดูกันไปนะครับส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยบอกตรงนี้ว่า5 ATM นะรายละเอียดฝาหลังก็ประมาณนี้นะครับส่วนขนาดเคสไซส์วัดออกมาอยู่ที่ประมาณ39มิลความหนาอยู่ที่11.5มิลส่วนลักทูลักอยู่ที่46.5มิล
น้ำหนักชั่งออกมา63กรัมส่วนตัวสายเนี่ยก็เป็นสายหนังวัวนะครับแล้วก็ texture เนี่ยจะมาแนวแบบมีความด้านๆนิดนึงนะแต่ว่าคือนิ่มมากนะเวลาบีบนี่คือแบบเด้งๆนิ่มๆดูสวยงามเลยนะครับแล้วก็อย่างเงี้ยดัดโค้งได้ดีมากคือแกะกล่องมาปั๊บนี้ใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องมาคอยดัดทรงอะไรทั้งสิ้นนะครับถือว่าเป็นหนังที่คุณภาพดีสุดๆด้านหลังเนี่ยเป็นหนังกลับนิ่มๆนะครับแล้วก็มีการเย็บได้สีดำเป็นโทนออนโทนมาก็สวยนะมาขึ้นข้อกันนะครับข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนใส่รูสุดท้ายพอดีเป๊ะอยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยโอ้โหนี่เพื่อนๆดูเรียบร้อยดีนะผมว่ามันดูแบบสะอาดสะอ้านดีแล้วก็ดูเป็นนาฬิกา everyday watch มากๆนะครับ casual มากๆเลยใส่ไปเรียนไปทำงานได้สบายนะครับใครที่ชอบนาฬิกาหน้าขาวคลีนอันนี้ตอบโจทย์แน่ๆแล้วก็คนที่อยากได้นาฬิกาที่แบบมันเป็นเครื่อง mechanical ในงบประมาณหมื่นต้นหมื่นกลางๆอันนี้ก็จะค่อนข้างเป็นตัวเลือกที่ดีนะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดราคาประมาณหมื่นนิดๆบวกลบเนี่ยมันก็จะแบบเป็นเครื่องควอตกันซะเยอะนะครับ mechanical ในตลาดเนี่ยมีไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ในช่วงเลนส์ราคาประมาณนี้อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นตัวเลือกที่แบบเพิ่มเข้ามาให้เราตัดสินใจกันนะครับแล้วก็พวกคุณภาพการผลิตเรื่องวัสดุต่างๆก็ต้องบอกว่าทำได้ดีกว่าที่คิดไว้บนราคานี้ประมาณหนึ่งนะคือส่วนขัดเงาขัดด้านก็มาเรียบร้อยเลยนะครับคือแบบการเก็บงานทั้งหลายผมว่าโอเคนะครับอันนี้สอบผ่านซื้อได้สบายๆก็น่าจะเป็นอีกเรือนหนึ่งที่เป็นแบบนาฬิกาสไตล์สบายๆลำลองนะครับใส่ได้ทุกช่วงเวลาแต่ก็อาจจะต้องแบบมาคอยหมุนขึ้นลานมานิดนึงออกแรงกันเล็กน้อยนะครับอะไรประมาณนั้นนะซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ติดตรงจุดนี้เนี่ยเรือนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรือนที่น่าจะใช้งานได้แบบสบายๆไปยาวๆนะครับราคาตามหน้าเว็บไซต์เนี่ยประมาณ375เหรียญนะครับคูณเป็นเงินไทยก็หมื่นต้นๆบวกภาษีนำเข้านู่นนี่นั่นก็หมื่นกลางนิดๆอะไรแถวๆนี้นะครับลองไปซื้อกันได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ